ทำตามที่ทำได้เลยครับโอเคครับเดี๋ยววนกลับแล้วครับเข้าบ้านทดสอบเรือถือว่าผ่านกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกลหาปลาครับวันนี้นะครับก็นะครับมาดูเรือครับเรือที่ผมทำครับจะสอนเพื่อนๆทำเรือนะครับในงบประมาณ 3,000 บาทบวกลบนิดหน่อยครับไม่แน่ใจผมไม่ได้รายละเอียดปลีกย่อยผมไม่ได้จดไว้ครับก็จะมีหลักๆก็จะมีครับแผ่นเหล็กครับเหล็กแผ่นหนา 1.2 ครับแผ่นละ 1,100 ครับ2แผ่นผมเรือผมนี่ใช้2แผ่นนะครับก็2,200แล้วก็จะเหล็กขอบครับเหล็กเส้นขอบอันนี้นี่ครับขอบเรือก็ใช้1เส้นนะครับเส้นละ200 กว่าบาทครับถ้าจะไม่ผิดนะครับ 1.2 200 กว่าบาทแล้วก็รวมจะเป็นประมาณ 2,500 ตีกลมๆค่าเหล็กประมาณ 2,500แล้วก็จะมีพวกลวดเชื่อมพวกอะไรนะครับก็ตีงบประมาณรวมๆไปประมาณ 3,000 นะครับบวกลบนิดหน่อยโอเคนะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังครับมาแล้วครับตลับเมตรครับก็เดี๋ยวจะวัดขนาดให้ดูงบประมาณ3,000 บาทครับก็จะได้เรือขนาดที่ความกว้างนะครับปั๊บ120 เซนครับ120 เซนก็สบายๆครับสำหรับการออกเรือครับนั่ง2คนถึง3คนครับสบายความยาว3ครับ2.90 เมตรก็ตีสัก3 เมตรครับประมาณนี้ก็3 เมตรกับประมาณ9 ฟุตนะครับเรือประมาณ9 ฟุตนะครับแล้วผมทำพื้นไว้เหยียบครับอันนี้ก็ไม่ได้คิดเพราะว่าเป็นไม้ลื้อครับแต่ลื้อเถียงนาครับข้างบ้านไม้เต็มหมดเลยก็เลยเอามาลองพื้นก็จากการทดสอบนะครับก็ไม่โค้งนะครับไม่โค้งไม่เคร่งใช้ได้ครับไม่มีปัญหาแล้วจะมีนี่ครับที่ใช้ก็อีพ็อกซี่ครับอีพ็อกซี่ไว้อุดรอยรั่วครับอุดพวกรอยเชื่อมตามดอะไรพวกนี้ครับประมาณนี้โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันได้เลยครับ
ค
วันนี้ก็เดี๋ยวผมจะทำการปาดตรงนี้ออกครับตรงท้องเรือด้านหน้าครับเนี่ยครับเดี๋ยวปาดออกครับใช้ลูกหมูปาดออกก็ปาดออกเสร็จก็จะเจียนะครับเจียเสร็จปุ๊บเราก็จะออกด้านนอกเพิ่มอีกทีนะครับเพื่อให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับโอเคครับผมดำเนินการได้เลยครับวันนี้ นะครับเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับเรือผม เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ ก็นี่ครับเดี๋ยวเชื่อมเก็บรายละเอียดครับเชื่อมเก็บอันนี้เก็บข้างนอกได้1 ชุดครับก็ประมาณนี้เอาแค่พอมันอยู่นะเพราะว่าถ้าเป็นตามมดตาไรก็เดี๋ยวผมใช้อีฟ็อกซี่ครับรูปตามที่เป็นตามมดตาไรให้เรียบร้อยก็ไม่น่าจะรั่วครับแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นโครงข้างครับโครงข้างแล้วก็กระดูกงูครับเพื่อให้ความแน่นหนามั่นคงอีกทีหนึ่งเดี๋ยวคลิปนี้จะมาสรุปยอดนะครับสรุปยอดตอนท้ายคลิปนะครับแล้วก็วิธีการทำอะไรก็เดี๋ยวจะคุยบันทึกไปเรื่อยๆครับก็น่าจะลอยได้ครับดูสบาย น่าจะลอยได้ครับแต่ผลเป็นไงก็ต้องคอยดูอีกทีครับน้ำหนักก็น่าจะเป็นประมาณ2 คนยกครับคนเดียวน่าจะไม่ไหวครับก็2 คนนี่สบายๆครับหลังจากการลองยกเหล็กยังที่ไม่มีโค้งครับแล้วก็เพิ่มเหล็กเส้นไปอีก 2-3 เส้นที่จะทำโค้งก็ไม่หนักเท่าไหร่ครับก็ใช้ได้ครับก็โอเคคอยติดตามชมครับผมเดี๋ยวไล่เก็บขอบมุมนะครับขอบมุมเรือนะครับด้านนอกนะครับ
อาบน้ำให้เรียบร้อยรอแป๊บนึงตอนนี้นะครับก็ถึงขั้นตอนขึ้นโครงบนนะครับโครงกาบข้างบนก็เชื่อมเป็นจุดเอานะครับจุดอย่างนี้ครับนี่ครับเราใช้คลิปล็อกครับหนีบคลิปล็อกหนีบตรงโค้งนี่เหล็กกล่องโค้งก็ใช้วิธีบากนะครับบากแล้วพับเอาครับก็เอาแค่อยู่ก่อนครับก็ส่วนสวยงามเนี่ยเอาไว้ทีหลังครับส่วนงานเดี๋ยวเก็บตกแต่งอีกทีนึงแล้วกันก็ตอนนี้ถึงขั้นตอนนี้ครับวัดระดับน้ำเลยนะครับวัดหัวท้ายเพื่อจะไม่ให้มันอันนี้ครับเขาเรียกว่าอะไรมันเบี้ยวครับกันเบี้ยววัดสักนิดนึงโอเคครับผม
เรือก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะตัดนี่ครับค้ำกลางออกเรือก็จะได้ทรงพอดีครับตามนั้นก็เดี๋ยวตัดค้ำกลางก่อนครับส่งเรือครับนี่ส่งเรือมาแล้วส่งมาแล้วครับได้ส่งแล้วก็เดี๋ยวจะทำกระดูกงูนะครับขวางกลางแล้วก็ใต้ท้องเสร็จจบเก็บละเอียดทำสีจบเลยเรียบร้อยครับประมาณนี้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆครับยาวๆครับจนกว่าจะเสร็จเลยครับผสมอีฟ็อกซี่นะครับเดี๋ยวลองผสมทีละนิดดูนะครับว้าวโดนนิ้วเขาแล้วโอ้โหเหนียวเหนอะหนะเลยส่วนผสม1:1ครับอีฟ็อกซี่ตัวนี้ไม่รู้จะพอครับโลนึงทั้งคัน ลองดูครับสอนมันเข้ากันเขาบอกว่า30 นาทีแห้งนะครับก็เดี๋ยวผมไม่เคยใช้เหมือนกันครั้งแรกครับครั้งแรกพื้นกลางก่อนเลยครับนี่เพื่อนว่าจุ่มน้ำแล้วมือลูบเอาก็ได้นะครับได้อยู่เพื่อความประหยัดเดี๋ยวมือลูบเอาดีกว่าครับเผื่อจะพอ2 ด้าน
นิ้วจุ่มน้ำครับแล้วรูปเพื่อนผมบอกงี้นะครับจะได้เข้าครับปัดขอบเรือนะครับแล้วก็ยาอีฟอกซี่นะครับขอบเรือปัดนะครับปัดเสร็จปุ๊บปัดมันจะน่าจะมีพวกรอยรั่วตามรูเขาเรียกว่าอะไรตามมดตาอะไรนะครับน่ามีด้วยแล้วก็ปัดเสร็จปุ๊บเอาอีฟอกซี่ยาครับอีฟอกซี่รูปขจัดรอยรั่วครับทำไปได้นิดนึงครับก็เดี๋ยวเก็บก็ไม่มีแล้วครับสำหรับเรือผมก็ถ้าปัดเสร็จย้ายซี่เสร็จแล้วก็ทาสีแล้วก็จบแล้วครับอะไรเดี๋ยวพ่อทำนี่เสร็จจะให้ไปทำไปเล่นก่อนต่อไปก็คัดเสร็จก็ จะปัดสนิมด้วยกระดาษทรายนะครับ เพื่อปัดสนิมนี้ครับเอาสนิมออกตอนแรกเป็นปัดเอาสนิมออกครับแล้วก็เพื่อยาอีฟอกซี่ครับอีฟอกซี่จะได้เกาะตัวเรือได้ดีขึ้นครับโอเคเดี๋ยวจัดการกันครับ โ
เครื่องกับเทิร์นบนสีดำมันได้อยู่ก้าเครื่องเทิร์นบนดำๆให้อยู่ก้าเดี๋ยวก่อนก้าเดี๋ยวจะช่วยยกเครื่องนะก้าเดี๋ยวเนี้ยคนเดียวไปแป้ยังเฮ้พอดีงั้นปะนักอ่ะอ๋อเจ้าวีใช่แล้วเหรอ ใช่แล้วเอาเข้าไปครับตึกกันเจ้าพอดีพอดีงั้นปะพร้อมลองครับเดี๋ยวก็รู้จะล่มหรือล่วงเพื่อนก้นแน่งไงเดี๋ยวเขาไปลองก้นเขาเลยกันเปิดเข้ามาไปเพื่อนกันต่อเพื่อนกันใส่ไปหน่อยไปนี่นะครับเรือใหม่ต้องช้าๆหน่อยแล้วครับทดสอบเรือครับทดสอบเรือเรือถือว่าผ่านครับในงบ 3,000 นะครับก็ลองไปทำกันดูครับวิธีทำตามที่ทำได้เลยครับโอเคครับเดี๋ยววนกลับแล้วครับเข้าบ้านทดสอบเรือถือว่าผ่านเหลือแต่เก็บละเอียดเก็บรายละเอียดความสวยงามครับที่เหลือก็ใช้งานได้นะครับไม่มีผลโอเคครับผมว่ากันเรียบร้อยครับเข้าฟังแล้วในการทดสอบเรือได้เรื่องครับได้เรื่องเยี่ยมไปเลยครับโชเฟอร์ดีเลยครับนักบอย